เป้าหมายสูงสุดของศูนย์การเรียนหวานเย็นวิชาลัยที่เราจะมอบให้กับเด็กนะครับก็คือความสมดุลในตัวเองครับเด็กทุกคนที่เข้ามาที่นี่จะได้เรียนรู้ทุกอย่างทั้งเรื่องวิชาการทั้งเรื่องวิชาชีพแล้วก็เรื่องวิชาชีวิตซึ่งทั้งหมดเนี่ยเขาต้องกลับไปสมดุลกับตัวเองครับนี่คือเป้าหมายสูงสุดก็คือกลับไปทำชีวิตตัวเองให้มันเกิดความสมดุลซึ่งความสมดุลเนี่ยมันจะต้องมีเข็มทิศหรือแผนที่ชีวิตนะครับร่วมด้วยเพราะว่าการทำสมดุลเพียงอย่างเดียวไม่ใช่เรื่องของที่จะเอาตัวเองรอดได้ในชีวิตนี้นะครับแต่เป็นเรื่องที่ว่าเราจะมีหลักการใช้ชีวิตยังไงศูนย์การเรียนเนี่ยจะมอบแผนที่หรือเข็มทิศให้กับนักเรียนไปเพื่อให้เขาได้ใช้ศักยภาพของตัวเองอย่างเต็มที่ครับโดยที่เรียนไปแล้วก็สามารถเอาไปใช้ได้เลยไม่ต้องรอว่าเดี๋ยวจบมหาลัยค่อยใช้เรียนเรื่องไหนไปก็ใช้ได้ทันทีเลยครับ